สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับกระแสของอาหรับเนโตหรืออาหรับนาโตที่ถูกนำมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งอาหรับนาโตเนี่ยมันคือการรวมกลุ่มพันธมิตรของบรรดาประเทศอาหรับและประเทศอิสลามในตะวันออกกลางซึ่งที่เรียกว่าอาหรับนาโตเนี่ยนะครับผมมันไม่ใช่ชื่อจริงๆของมันหรอกแต่ความพยายามในการสร้างความร่วมมือนี้เนี่ยนะครับผมตั้งใจจะเอาโมเดลของนาโตหรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือของพวกตะวันตกเนี่ยมาใช้งานในกลุ่มประเทศภูมิภาคนี้บ้างโดยที่แนวคิดเรื่องนาโตอาหรับเนี่ยนะครับผมหรือพันธมิตรทางทหารร่วมของชาติอาหรับในลักษณะเดียวกันกับกลุ่มนาโตเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไรเลยนะครับผมมันเป็นแนวคิดที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งอย่างจริงจังในช่วงเวลาที่ภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยเผชิญสู่ความตึงเครียดด้านความมั่นคงที่ทวีความรุนแรงขึ้นโดยเหตุการณ์ในปัจจุบันที่ทำให้นาโตอาหรับถูกเอามาพูดถึงอีกครั้งเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับผมเหตุการณ์ที่อิสราเอลเนี่ยนะครับผมได้โจมตีเป้าหมายที่อยู่ในประเทศต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยที่ไม่สนเลยว่าใครเป็นใครอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับผมที่เป็นตัวจุดชนวนความคิดนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือการโจมตีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีนะครับผมว่ากาตาร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชื่นชอบอิสราเอลและให้ความสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ในเวทีโลกแต่บทบาทอย่างเป็นทางการของกาตาร์เนี่ยคือการเป็นตัวกลางและเป็นผู้ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่าง2ฝั่งเมื่ออิสราเอลส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดถึงในใจกลางเมืองหลวงของกาตาร์เนี่ยก็สร้างความไม่พอใจกับชาติต่างๆทั้งในฝั่งตะวันตกนะครับผมและโดยเฉพาะกลุ่มประเทศอ่าวในภูมิภาคตะวันออกกลางแนวคิดในการสร้าง Joint Arab Military Force เนี่ยนะครับผมหรือกองกำลังร่วมอาหรับหรือนาโตอาหรับเนี่ยเลยถูกเอามาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยที่บอกว่าไม่ใช่แนวคิดใหม่อะไรเนี่ยเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมประเทศอียิปต์เนี่ยได้เคยเสนอในการจัดตั้งนะครับผมกลุ่มพันธมิตรร่วมระหว่างประเทศอาหรับในปีพศ 2558 หรือคศ 2015 เพื่อรับมือกับการก่อการร้ายและสถานการณ์ความไม่สงบในภูมิภาคเช่นการเกิดขึ้นนะครับผมของกลุ่มไอซิสและสงครามกลางเมืองในเยเมนแต่ความพยายามดังกล่าวในครั้งนั้นเนี่ยนะครับผมก็ต้องชะงักไปเนื่องจากความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องโครงสร้างการบัญชาการและผลประโยชน์ของชาติสมาชิกที่ไม่ลงตัวกันซึ่งถ้ากระโดดมาปัจจุบันเนี่ยนะครับผมหลังจากที่กาตาร์เนี่ยถูกเครื่องบินอิสราเอลลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาทิ้งระเบิดเนี่ยก็ได้เกิดการประชุมฉุกเฉินขึ้นระหว่างกลุ่มประเทศอาหรับในกรุงโดฮาซึ่งนะครับผมอียิปต์เนี่ยก็ได้นำเสนอนะครับผมแนวคิดของการจัดตั้งกองกำลังอาหรับร่วมขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยจะมีการเน้นไปที่การใช้งานนะครับผมมาตราที่ 5 หรือ Article 5 ของนาโตซึ่งระบุว่าการโจมตีประเทศสมาชิก1ก็จะถือเป็นการโจมตีประเทศสมาชิกทั้งหมดโดยผู้นำเสนอหลักเนี่ยนะครับผมก็คือประเทศอียิปต์นำโดยประธานาธิบดีอับเดลฟัตตาอัลซีซีได้เสนอนะครับในการส่งทหารของอียิปต์เนี่ยจำนวน 20,000 นายเพื่อเป็นกำลังรบหลักในกองกำลังดังกล่าวและต้องการให้อียิปต์เนี่ยนะครับผมเป็นผู้บัญชาการหลักของกองกำลังเนื่องจากมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกอาหรับโดยถ้าพูดถึงโครงสร้างเนี่ยนะครับผมกองกำลังนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยหน่วยทางบกทางอากาศทางเรือและรวมไปถึงหน่วยคอมมานโดและหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายโดยจะมีการนะครับผมจัดตั้งสภาวางแผนเพื่อดูแลเรื่องการฝึกอบรมและยุทโธปกรณ์ก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับผมกับโครงสร้างของกลุ่มพันธมิตรนาโตโดยสมาชิกหรือพันธมิตรที่คาดหวังเนี่ยก็จะเป็นชาติสมาชิกสันนิบาตอาหรับทั้งหมดหรือ The League of Arab States ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมประเทศ22ประเทศได้แก่อัลจีเรียบาห์เรนคอโมโรสจิบูตีอียิปต์อิรักจอร์แดนคูเวตเลบานอนลิเบียมอริเตเนียโมร็อกโกโอมานปาเลสไตน์กาตาร์ซาอุดิอาระเบียโซมาเลียซูดานซีเรียตุนิเซียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และเยเมนโดยมีการคาดหวังนะครับผมว่าประเทศอ่าวที่มีฐานะการเงินที่ดีจากการค้าน้ำมันเนี่ยนะครับผมอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะเป็นผู้สนับสนุนด้านเงินทุนหลักนอกจากนี้เนี่ยยังมีความต้องการนะครับผมที่จะดึงปากีสถานเนี่ยนะครับผมเข้ามาอยู่ในกลุ่มพันธมิตรนี้ด้วยเพราะว่าปากีสถานเนี่ยนะครับผมก็เป็นรัฐมุสลิมแห่งเดียวที่มีอาวุธนิวเคลียร์ใช้งาน
ถ้าได้ปากีสถานเข้ามาร่วมเนี่ยนะครับผมอำนาจการต่อรองของกลุ่มสมาชิกนี้เนี่ยจะมากขึ้นเป็นเท่าทวีเพราะล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมซาอุดิอาระเบียกับปากีสถานเนี่ยก็ได้ทำข้อตกลงป้องกันร่วมกันทางยุทธศาสตร์หรือก็คือพันธมิตรทางทหารเนี่ยแหละครับผมถ้าเกิดประเทศใดประเทศหนึ่งถูกโจมตีก็เท่ากับว่าประกาศสงครามกับอีกประเทศหนึ่งด้วยก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับผมถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสมการความมั่นคงของภูมิภาคและเป็นการแสดงออกที่เป็นการพยายามนะครับผมลดการพึ่งพาการค้ำประกันด้านความปลอดภัยจากสหรัฐเพราะตัวอย่างเนี่ยก็อย่างเคสกาตาร์นะครับผมกาตาร์เนี่ยมีทั้งฐานทัพสหรัฐมาตั้งอยู่เป็นพันธมิตรคนสำคัญสหรัฐยังไม่สามารถปกป้องกาตาร์ได้เลยซึ่งถ้าเกิดถามกันว่าความท้าทายและอุปสรรคสำคัญของนาโตอาหรับดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างทำไมมันถึงยังไม่รวมตัวกันสักทีอย่างแรกเลยเนี่ยนะครับผมคือความแตกแยกภายในของประเทศอาหรับเองหรือ internal division ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับผมผลประโยชน์ที่แตกต่างกันและความไม่ไว้วางใจระหว่างชาติอาหรับเนี่ยยังคงเป็นปัญหาหลักโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมจากกลุ่มประเทศอ่าวกับกลุ่มประเทศแอฟริกาตอนเหนืออย่างกาตาร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอของอียิปต์นะครับผมโดยสะท้อนถึงความลังเลที่จะเข้ารวมกลุ่มพันธมิตรเพราะมองว่านี่เนี่ยมันไม่ได้เป็นการสร้างหลักประกันหรือความมั่นคงอะไรแต่มันอาจเป็นสิ่งที่จะเพิ่มความขัดแย้งในภูมิภาคนี้เข้าไปอีก2คือปัญหาด้านการบัญชาการและอำนาจอธิปไตยความขัดแย้งในอดีตเรื่องใครควรเป็นผู้บัญชาการของกองกำลังหลักและการให้สิทธิ์แก่กองกำลังทหารต่างชาติมาปฏิบัติการในดินแดนของตัวเองเนี่ยก็ยังคงเป็นประเด็นที่อ่อนไหวเพราะถ้ากลุ่มพันธมิตรนี้รวมตัวกันได้จริงๆเนี่ยนะครับผมมันจะเหมือนเป็นการเอาทหารของตัวเองเนี่ยไปรวมอยู่ในกองกลางเป็นกองทัพใหม่เป็นสายบัญชาการใหม่ขึ้นมาซึ่งตามข้อตกลงเนี่ยกองกำลังนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะไปประจำการอยู่ในประเทศต่างๆที่เป็นกลุ่มประเทศสมาชิกได้แต่ประเด็นคืออย่างที่เราบอกไปว่าความเชื่อใจกันในกลุ่มประเทศตะวันออกกลางเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับในยุโรปถ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นหัวหน้าหรือไม่ได้เป็นผู้บัญชาการนะครับผมมีสิทธิ์มีเสียงมากมายในกองกำลังดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้กองกำลังต่างชาติที่มาประจำในประเทศของเราเนี่ยอาจจะสร้างความเสียหายมากกว่าที่คิดก็เป็นไปได้นะครับอุปสรรคที่3ซึ่งก็เป็นอุปสรรคที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือความสัมพันธ์กับอิหร่านนั่นเองถ้าเราสังเกตดูที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับผมในบรรดากลุ่มประเทศสมาชิกสันนิบาตอาหรับเนี่ยไม่ได้มีอิหร่านอยู่ด้วยโดยอิหร่านเนี่ยก็ต้องการจะอยู่ในกลุ่มพันธมิตรนี้ด้วยเหมือนกันแต่อิหร่านเนี่ยไม่ได้อยากให้สร้างเป็นนาโตอาหรับนะครับผมอยากให้สร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่านาโตอิสลามหรือก็คือเป็นกลุ่มพันธมิตรที่ประเทศมุสลิมทั้งหมดเนี่ยเข้าร่วมแต่ในขณะที่นะครับผมหลายรัฐอาหรับอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียและกลุ่มประเทศอ่าวเนี่ยก็ยังคงมองว่าอิหร่านเนี่ยเป็นภัยคุกคามหลักอยู่ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เกิดความสับสนว่าพันธมิตรนี้เนี่ยจะมีเป้าหมายเพื่อต่อต้านใครกันแน่และ4นะครับผมอุปสรรคสุดท้ายเลยก็คือความขัดแย้งกับข้อตกลงเอเบราฮัมนั่นเองหรืออับราฮัมแอคคอร์ดส์การรวมตัวทางทหารที่มุ่งไปที่การป้องปรามอิสราเอลอาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของประเทศที่ได้ลงนามในข้อตกลงปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลหรืออับราฮัมแอคคอร์ดส์ที่ถูกสนับสนุนโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็นข้อตกลงที่ประเทศที่ลงนามในสนธิสัญญานี้เนี่ยจะปรับความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันลดความขัดแย้งให้อยู่ในสถานะเป็นกลางโดยประเทศที่ลงนามเนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น UAE และบาห์เรนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าความเป็นไปได้ของกลุ่มประเทศอาหรับนาโตหรือนาโตอาหรับเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นไหมมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับผมแต่คงไม่ได้สมบูรณ์อย่างที่ตั้งใจไว้อาจจะได้กลุ่มสมาชิกมาจำนวนหนึ่งนะครับผมแต่อย่างที่บอกว่าอุปสรรคหลักๆเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากอาจจะไม่ใช่การรวมกลุ่มที่สมบูรณ์หรือลึกซึ้งขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่าความเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคนี้มันเกิดขึ้นไหมมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากนั่นก็รวมไปถึงความเป็นไปได้ของกลุ่มประเทศอาหรับที่เป็นศัตรูกับอิสราเอลเนี่ยจะมีความร่วมมือกันมากขึ้นในเรื่องของการทหารและความมั่นคงในภูมิภาคนั่นเองนะครับก็นี่แหละครับผมทุกคนเป็นเรื่องราวของอาหรับเนโตหรือกลุ่มพันธมิตรนาโตอาหรับที่ถูกยกมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมความเป็นไปได้ของกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสก่อตัวขึ้นมาได้จริงไหมหรือสุดท้ายก็เป็นได้แค่แนวคิดที่อียิปต์เนี่ยเสนอมาและถูกปัดตกไปอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายครับสวัสดีครับผมมากเลยนะครับ